คำสอนของแม่ถึงลูกสาวหไม่มีเงินใดสุขใจเมื่อใช้จ่ายเท่ากับเงินของเราเอง 2. ไม่มีความรักจากชายใดจะเติมเต็มชีวิตของหญิงใดได้ลูกต้องรู้จักรักตัวเองให้เป็น 3. าเกียรติและศักดิ์ศรีเป็นสิ่งที่เราควรยึดถือไม่มีความมั่งคั่งใดซื้อจิตวิญญ,ญาณของเราได้ 4. สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญและราคาแพงกว่าทุกสิ่งใดที่ลูกจะหาซื้อได้ห ลูกไม่ใช่ดาราหน้ากล้องไม่มีฉากถ่ายทำอย่าสวมบทใดจงเป็นตัวของตัวเอง 6. กระจกไม่ได้มาพร้อมคำนิยามของความงามจงมองตัวเองด้วยความรักลูกสวยในแบบของตัวเอง 7. อย่าให้คำจำกัดความใดกำหนดศักยภาพของลูกอาชีพของลูกโลกทัศน์ของลูกและอนาคตของลูก8คู่ชีวิตเลือกให้ดี9มีลูกก็ต้องเลี้ยงให้ดีเช่นกันส0 หากประสบพบผู้คนร้ายๆจงมองเขาด้วยความรักอย่างจริงใจแล้วโลกทั้งใบก็จะยิ้มรับทุกเช้าวันใหม่ของลูกด้วยความเบิกบานใจ 11. ไม่ใช่ทุกคนที่ไม่ดีกับลูกจะเป็นคนไม่ดีและไม่ใช่ทุกคนที่ดีกับลูกจะเป็นคนดีลูกต้องแยกให้ออกและปกป้องตัวเองให้ดี 12. จงให้อภัยจงให้อภัยจงให้อภยัย 13. ชีวิตไม่มีธนาคารไม่ต้องเที่ยวฝากชีวิตกับใครจงเข้ารับผิดชอบชีวิตของตัวเอง100% 14. ผู้นำที่ดีที่สุดในชีวิตที่ลูกจะหาให้ตัวเองได้คือตัวลูกเอง 15. ลูกเข้มแข็งได้เท่าที่ใจลูกมุ่งมั่นจะเป็น 16. จงอ่อนโยนอ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอ 17. ลูกทัดเทียม 18. งานบ้านไม่ใช่งานของผู้หญิงแต่ฝ่ายเดียวแต่หากเป็นงานของบ้านที่ทุกคนที่รักกันต่างยินดีช่วยเหลือแบ่งเบาซึ่งกันและกันอย่างเต็มใจ 19. อย่าหูเบาหลงเชื่อสิ่งใดง่ายดาดจงฉลาดติดรองเพราะสิ่งที่ลูกรับจะค่อยๆหล่อหลอมลูกให้เป็นคนเช่นนั้นจริงๆ 20. ความคิดเห็นของคนมีทั้งราคาถูกและแพงจงตีค่ามันให้ถูกและเลือกซื้อมันให้ดี 21. เวลามีค่านักอย่ายอมแลกไปกับการน,นินทาอิจฉาใครออกไปสร้างสรรค์ทำสิ่งดีมีประโยชน์จะดีกว่า 22. ผิดพลาดก็เริ่มต้นใหม่ได้ลมก็ลุกได้เป็นสัจธรรมเป็นธรรมชาติและเป็นธรรมดา 23. ความดูดีไม่ได้วัดกันเพียงที่เสื้อผ้าและป้ายราคาไม่ได้บอกระดับสังคม 24. รอยยิ้มเป็นเครื่องสำอางที่สวยที่สุดของผู้หญิง25 จงแข่งกับตัวเองเท่านั้น 26. มีน้ำใจมีน้ำใจและมีน้ำใจ 27. คนมองโลกในแง่ดีไม่ใช่คนโลกสวยแต่ที่โลกเขาสวยเพราะเห็นทุกสิ่งดีไม่ว่าสิ่งใดจะเกิด 28. ทำผิดก็ขอโทษซทาบซึ้งก็ขอบคุณพูดให้ติดปาก 29. ลูกไม่อาจเป็นที่รักที่ชอบใจของทุกคนแต่หากลูกรักได้แม้กระทั่งคนที่ไม่รักลูกได้ชีวิตลูกจะไม่ต้องแบกสิ่งใดอีกเลย และสุดท้ายส0สิ 30. จงจำไว้ว่าแม่รักลูกและจะรักลูกตลอดไปนี่คือความจริงที่ไม่อาจมีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงได้ไม่ว่าการเวลาจะผันเปลี่ยนไปนานสักเพียงใดลูกเป็นที่รักและเป็นที่ต้องการของคนที่เห็นค่าในตัวลูกเสมอที่มาเพจฉันว่าดี